โดนหนึ่งแกรนด์สตอรี่อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งตรงนี้สวัสดีครับแกรนด์ครับตรงครับวันนี้ DIY ของเล่นสนุกของเราคือปืนพลังหนังยางแต่ปืนนี้สิ่งที่ดีกว่าก็คือใส่ได้4 นัดในคราวเดียวกันนี่เท่มากเลยมันเรียกว่าปืนคูเกอร์เป็นปืนพกของเยอรมันสมัยสงครามโลกนะฮะพี่ต้นการอื่นทำอะไรนะอ๋อก็ต้องไปดูวิธีการทำไงล่ะไปเลย
พี่ตูนอย่ารอเล่นแล้วอ่ะ งั้นเราไปเล่นกันเลย ก็วิธีการเล่นก็คือเราจะผัดกันยิงคนละนัดทั้งหมด4ลูกกันนะครับ อันนี้เป็นปืนยิง2จังหวะนะครับ จังหวะแรกก็คือบรรจุลูกกระสุนจังหวะที่2ก็จะยิงนะครับโดนหนึ่งแรงโอ้ยเต็ม โดนอุ้ยโดนแกยังไม่โดน เริ่มสูงวันนิดเต็ม เป็นอันที่2มาแล้ว เป็นไงแกปืนนี้แจ๋วปะล่ะ แจ๋วสิครับพี่ตูน ใช่ ก็น่าเล่นมากเลยนะครับเพื่อน ไปลองทำกันดูนะครับ ๆเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย